ผมแมดเอนโลเป็นนักเขียนผู้กำกับผู้สร้างของ Square View คุณอาจจะประหลาดใจว่าอะไรคือการจัดวางองค์ประกอบและทำไมจึงสำคัญการจัดวางองค์ประกอบนั้นเรียบง่ายองค์ประกอบใดที่คุณจะวางเอาไว้หน้าเฟรมและจะนำเสนออย่างไรมาดูฉากนี้กันใช่แล้วโอเคดีแล้วมันดีขึ้นแล้วลองมาดูอันนี้คุณเห็นความแตกต่างไหมการจัดเฟรมและการเคลื่อนไหวนั้นสำคัญในการที่จะรักษาให้ผู้ชมยังคงอยู่เพราะมันเกี่ยวกับการสร้างฉากเคลื่อนไหวเพื่อผู้ชมทุกๆฉากทุกๆเฟรมมันคือการตัดสินใจในฐานะผู้สร้างภาพยนตร์ยิ่งความคิดที่คุณส่งไปให้พวกเขามากและยิ่งคุณเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่คุณพยายามจะบอกในระดับของอารมณ์และในระดับของการเล่าเรื่องก็จะช่วยคุณในการสื่อสารในฐานะผู้สร้างภาพยนตร์ไปสู่ผู้ชมฉากและการจัดวางองค์ประกอบก็จะช่วยคุณในการสื่อสารในฐานะผู้สร้างภาพยนตร์ไปสู่ผู้ชมฉากและการจัดวางองค์ประกอบก็ง่ายๆแบบนั้นเองเป็นการสื่อสารกับผู้ชมนี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องให้ความใส่ใจเมื่อคุณดูภาพยนตร์หรือ YouTube ความคิดถึงสิ่งที่ตาจะกวาดไปและทำไมจึงดูที่นั่นเมื่อเข้าใจว่าฉากและการจัดวางองค์ประกอบทำงานอย่างไรลองมาดูที่ฉากนี้และวิธีที่เราแบ่งออกเป็น3ส่วนตามองไปที่ไหนบ้างนี่คือคำถามเกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นฐานที่ต้องถามตัวเองทุกๆครั้งที่คุณจัดเฟรมให้กับฉากหนึ่งการเลือกฉากจะบอกใบ้สิ่งที่ผู้ชมควรจะรู้สึกหรือนึกถึงในช่วงเวลาที่ให้ผู้ชมจะรู้สึกกับฉากประชิดและฉากมุมกว้างอย่างไรธรรมดามากๆสำหรับผู้กำกับผมถือกล้องอยู่ในมือเมื่อผมพยายามเพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆเข้าไปอาจเป็นบางอย่างง่ายๆเช่นสร้างช่วงเวลาธรรมดาภายในตัวละครที่อยู่อย่างตื่นเต้นมากสักหน่อยหรือบางอย่างที่เข้าใจได้ง่ายเช่นการดำเนินไปตามตัวละครและถ่ายทอดความรู้สึกของพลังและการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นช่วงที่เงียบและคงที่บางครั้งผมก็ถ่ายบนขาตั้งกล้องทำให้ภาพคงที่ขึ้นนิดหน่อยการใช้ฉากเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกอาจทำให้ผู้ชมเบื่อคุณสามารถกล่อมผู้ชมด้วยความคุ้นเคยการคิดถึงฉากอื่นทำให้มีฉากที่หลากหลายที่คุณใช้ในวิดีโอเป็นวิธีที่ง่ายที่จะเพิ่มความตื่นเต้นความประหลาดใจให้แก่วิดีโอจงสร้างสรรค์คิดนอกกรอบคุณสามารถทำให้ฉากโดดเด่นขึ้นมาจากสิ่งอื่นๆดังนั้นใน Square View จึงมีหลายฉากที่อยู่กับตัวหลักของเราเช่นห้องนอนของเซลดาและมันก็ท้าทายสำหรับเราที่ต้องทำให้มั่นใจว่าเราได้เก็บภาพทุกๆตอนแบบไดนามิกและทั้งหมดนั้นน่าสนใจเพื่อให้ผู้ชมไม่เบื่อผมขอแนะนำว่าเมื่อคุณกำลังถ่ายทำที่บ้านหรือห้องนอนหรือที่โรงเรียนของคุณขอให้คุณคิดนอกกรอบคิดค้นมุมใหม่ๆและวิธีใหม่ๆในการมองฉากเดียวกันที่คุณถ่ายต่อเนื่องการที่สามารถเคลื่อนกล้องได้นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การถ่ายทำภาพยนตร์แตกต่างจากการผลิตสื่อชนิดอื่นการเคลื่อนไหวเป็นก้าวแรกต่อจากการสร้างสรรค์เป็นโลกที่ใหญ่กว่าและมีจังหวะของอารมณ์ที่แข็งแรงกว่าวิธีที่ผมชอบที่สุดในการเคลื่อนกล้องใน Square View เกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อตัวละครของเราเดินไปหรือเดินกลับจากโรงเรียนมันธรรมดามากสากลสุดๆเป็นช่วงเวลาที่สัมพันธ์กันซึ่งตัวละครของเราได้เกี่ยวข้องในฐานะวัยรุ่นที่เดินจากจุด A ไปจุด B และกล้องก็อยู่ที่นั่นกับพวกเขาเราตามตัวละครไปแต่ในเวลาเดียวกันก็เคลื่อนผ่านโลกด้วยวิธีเดียวกับพวกเขาด้วยก้าวที่เหมือนกันขนาดเท่ากันมุมมองโลกที่เหมือนกันในการสร้างช่วงเวลาที่คุ้นเคยอะไรที่จะทำให้คุณใกล้ชิดขึ้นอีกอาจจะขยับใกล้เข้าไปอีกนิดใช่ไหมอาจเป็นบางอย่างที่เรียบง่ายและเหมือนจริงที่สุดอะไรที่ตรงข้ามกับสิ่งนั้นหรือที่ตรงข้ามกับที่เป็นย้อนหลังกลับไปใช่ไหมอะไรที่คุณพยายามทำกับกล้องและมันมีผลกับวิธีที่ผู้ชมรับรู้อย่างไรในช่วงเวลาที่คุณกำลังถ่ายภาพเจ๋งเยี่ยมมากเราจะแสดงให้ดูทีละขั้นตอนผมจะเดินต่อไปทำให้มันสนุกและเราก็หวังให้มันเป็นแบบนั้นโอเคไหมครับมาลองแบบ snap zoom บ้างไม่เพื่ออะไรนะเจ๋งคัทมาลองแบบวิปแพนบ้างและแอคชั่นเพื่ออะไรนะลองเลื่อนกล้องขึ้นเราอาจลองเลื่อนลงลองเลื่อนลงไหมคุณไม่สามารถใช้สิ่งนี้เครื่องมือทุกอย่างที่แตกต่างกันที่เราพูดถึงการแพนการเลื่อนถ่ายจากมุมสูงหรือการใช้ดอลลี่ผลักเข้าดึงออกทั้งหมดเป็นเครื่องมือที่คุณใช้ได้เพื่อเน้นการเคลื่อนไหวที่คุณพยายามใส่เข้าไปในฉาก
สิ่งแรกที่ผมชอบทำเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเริ่มฉากก็คือบล็อกตามหมายเลขกับนักแสดงของเราเพื่อดูว่าพวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรและที่ว่างที่พวกเขากำลังเล่นและจากตรงนั้นเราก็เลือกการเคลื่อนไหวและมุมถ่ายตัวละครรู้สึกสบายในสิ่งแวดล้อมนั้นไหมหรือว่าไม่พวกเขาวิ่งจากหรือวิ่งไปตามอะไรหรือเปล่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์แต่คุณต้องคิดถึงพวกเขาและวางแผนล่วงหน้ากล้องจะจับช่วงเวลาเหล่านั้นได้อย่างน่าประทับใจการตัดสินใจทำให้กล้องอยู่กับที่นั้นมีพลังมากหรือเคลื่อนไหวบ้างจะทำให้ผู้ชมได้เห็นการจัดวางอารมณ์ที่แตกต่างมีหลายกรณีมากใน Square View ซึ่งเราได้ตัดสินใจที่จะให้กล้องอยู่กับที่เป็นวิธีขัดจังหวะอารมณ์ดังนั้นในส่วนนี้ผมจะให้คำแนะนำ2 ข้อเพื่อทำให้การเคลื่อนไหวของกล้องดีขึ้นพวกคุณอาจจะมี DSLR หรือกล้องคล้ายๆแบบนี้กล้องเหล่านี้หลายๆครั้งเพราะพวกมันเบามากจึงรู้สึกสั่นและแกว่งบ้างบางทีคุณอาจจะเล่นมันเพื่อประโยชน์แก่ตัวคุณหรือถ่ายต่อไปและพิงมันกับบางอย่างหรือผูกมือคุณเอาไว้กับฉันหรือแม้กระทั่งร่างกายจะช่วยให้ภาพนั้นนิ่งการเคลื่อนกล้องจากด้านหนึ่งไปด้านหนึ่งจะเพิ่มมิติเข้ามาอีกหน่อยในสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังถ่ายอยู่ใช่ไหมเช่นการเรียนแบบดอลลี่หรือสไลเดอร์เป็น2 อย่างที่คุณสามารถทำได้ถ้าคุณมีพื้นผิวเรียบๆที่จะเลื่อนกล้องไปได้คุณสามารถไปต่อและวางบนผ้าขนหนูหรือผ้าชามัวแล้วก็แค่เลื่อนมันข้ามโต๊ะไปฝึกหัดมากขึ้นการถ่ายน้ำหนักไปอีกด้านหนึ่งอาจเป็นวิธีที่ดีในการเคลื่อนไหวบางครั้งช่วงเวลาที่สุดยอดที่สุดต้องการการเคลื่อนกล้องไปอย่างรวดเร็วผมชอบใช้การเคลื่อนกล้องแบบรวดเร็วในการแสดงหรือการกระทบทางอารมณ์คุณจะเห็นการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วเมื่อตัวละครมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเป็นการกลัวบางอย่างเมื่ออินเดียนาโจนส์เห็นก้อนหินใหญ่กลิ้งมาการเคลื่อนดอลลี่สุดคลาสสิกของสปิลเบิร์กอินดี้รู้ว่าเขาจะถูกบดด้วยหินก้อนถ้าไม่วิ่งขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูวิดีโอนี้หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวออกมาและลองถ่ายทำในรูปแบบใหม่ๆดู Creator Academy ได้ตรงนี้หรือดูโชว์ Square View ของผมได้ที่นี่ผมแนะนำนะพวกคุณควรเข้าไปดู